สวัสดีครับนี่คือดาราจุมพรพาเที่ยวนะครับตอนนี้ผมมาพาลูกทัวร์มาเที่ยวที่หาดอนุโลไทยครับศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรครับเสด็จเตี่ยนะครับที่ชาวบ้านประชาชนทุกท่านมากราบไหว้สักการะกันนะครับข้างหน้านี่เป็นทะเลนะครับมีทะเลมีหาดทรายสวยนี่คือตำหนักของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับข้างหน้าเป็นหาดทรายสวยเป็นน้ำใสสะอาดมีหมู่เกาะ9 เกาะมีเกาะพิทักษ์ที่คนรู้จักกันทั่วนะครับนี่คือการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรครับอำเภอทุ่งตะโกครับตอนนี้ก็ได้พาลูกทัวร์นะครับมาเที่ยวหลายแห่งนะครับจะเป็นตกปลาตกหมึกกลางทะเลจะมากราบไหว้เสด็จเตี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจะไปชมสวนธรรมชาตินะครับมีผักมีทุเรียนมีลองกองมีมังคุดเดี๋ยวผมก็จะเริ่มพาลูกทัวร์ลงไปกลางทะเลนะครับไปเที่ยวดำน้ำดำปะการังกันมีหาดทรายสวยมากนะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยนะครับที่ดาราชุมพรพาเที่ยวนะครับปากน้ำตะโกอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนี่คือดาราชุมพรพาเที่ยวนะครับ